ครับอยู่กับรีวิวมั่วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมไอ้น้ำนะครับที่ซื้อมาจากแอปพลิเคชันของ UPick นะครับก็มาดูข้างในกล่องนะครับทุกแกะออกมามันจะมีอยู่4อย่างนะครับก็คือมีตัวพัดลมไอ้น้ำนะครับ1นะครับสายชาร์จ USB แล้วก็เป็นขวดน้ำแล้วก็เป็นฐานรองของมันฐานรองอย่างนี้นะครับเหมือนในคลิปเหมือนในกล่องนะครับพอดีผมหาไม่เจอครับก็มาดูตัวของพัดลมมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับมีปุ่มเปิดพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเพิ่มไอ้น้ำพ่นไอ้น้ำอยู่ตรงข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นจุกนะครับข้างบนจะเป็นจุกเติมน้ำนะครับซึ่งเขาแถมขวดมาให้นะครับเป็นขวดที่เราเอาน้ำใส่แล้วก็หมุนเกลียวตรงฝานะครับแล้วก็เปิดจุกตรงนี้นะครับเปิดออกนะครับแล้วก็เอาน้ำเติมไปใส่น้ำได้นิดเดียวครับตอนนี้ผมร้อนมากเลยจากน้ำเต็มขวดเติมเข้าไปน้ำก็เหลือเท่านี้นะครับน้ำก็ลดไปนิดเดียวนะครับก็มาดูการเปิดพัดลมผมจะทดสอบเปิดนะครับกด1ครั้งนะครับกดปุ่มบน1ครั้งพัดลมจะออกนะครับกดครั้งที่2มันจะหมุนแรงขึ้นกดครั้งที่3แรงขึ้นอีกอันนี้คือแรงสุดละถามว่าเย็นไหมก็ถือว่าเย็นนิดนึงนะครับแต่จุดขายของเขาคือไอ้น้ำนะครับผมมาเปิดไอ้น้ำนะครับจะมีไอ้น้ำพุ่งออกมาประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถตั้งไว้ในรถนะครับในห้องที่อากาศแห้งได้ครับมันก็จะพ่นไอ้น้ำนะครับแต่ถ้าเราเอามาพ่นหน้าโดยตรงก็เย็นอยู่นะแต่จะมีกลิ่นเหม็นๆน้ำต้องเอาแบบอย่างนี้เลยระดับนี้เลยจะเย็นแต่ถ้าเปิดพัดลมปุ๊บมันไม่เย็นเลยเหมือนมันเหมาะกับการเอาไปเปิดในห้องมากกว่าครับเพื่อพ่นไอ้น้ำออกมาให้ห้องมีความชื้นนะครับกดอีกรอบมันเหมือนจะปล่อยพ่นเป็นจังหวะนะครับไอ้น้ำที่ออกมาก็เย็นนะครับแต่มันไม่เพียงพอต่อการทำให้เราเย็นเวลาเปิดพัดลมอย่างเงี้ยไอ้น้ำมันลอยไปที่อื่นหมดนะครับมันไม่เหมาะกับการเอาไปใช้กลางแจ้งนะครับมันไม่ได้ช่วยให้เย็นขึ้นมาเลยในส่วนของไอ้น้ำเนี่ยแล้วก็ลมที่เป่าเรากับร้อนกว่าเดิมอีกนะบางทีแต่มันเหมาะกับการเอาไปเปิดในห้องนะครับเปิดในห้องที่มีแอร์หรือว่าอากาศแห้งมากกว่านะครับเพราะมันปล่อยไอ้น้ำสรุปเลยในราคานี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะที่ได้ไอตัวปล่อยไอ้น้ำเนี่ยเพราะว่าเครื่องปล่อยไอ้น้ำที่ผมเคยซื้อมาราคาแบบต่ำสุดก็ประมาณนี้200 กว่านะครับซึ่งเราก็จะได้แค่การปล่อยไอ้น้ำมันเดียวนะครับแต่อันนี้มันได้พัดลมด้วยนะครับก็การใช้งานอื่นๆผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ